الصلاة والسلام عليك ขั้นตอนการอาบน้ำละหมาดขั้นตอนที่ 1 ตั้งเจตนาที่จะทำการอาบน้ำละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วกล่าวคำว่าบิสมิลลาห์ขั้นตอนที่ 2 ล้างมือทั้งสองข้างพร้อมกันจนถึงข้อมือ3 ครั้งโดยให้ล้างซอกนิ้วมือด้วยขั้นตอนที่ 3 บ้วนปากและสูดน้ำเข้าจมูก3 ครั้งโดยใช้มือขวาวักน้ำเพื่อบ้วนปากและสูดน้ำเข้าจมูกโดยใช้มือซ้ายช่วยในการสั่งน้ำออกจากรูจมูกขั้นตอนที่ 4 ล้างใบหน้า3 ครั้งโดยให้แน่ใจว่าทั่วขอบเขตใบหน้าตั้งแต่ระหว่างใบหูทั้งสองข้างด้านบนตั้งแต่ชายผมจนกระทั่งถึงปลายคางถ้าหากมีเคราก็ให้พยายามล้างเคราไปจนถึงปลายเคราขั้นตอนที่ 5 ล้างมือและแขนข้างขวาถึงข้อศอก3 ครั้งล้างมือและแขนข้างซ้ายเช่นเดียวกันอีก3 ครั้งขั้นตอนที่ 6 เอาฝ่ามือทั้งสองข้างลูบน้ำให้เปียกแล้วจึงนำมาเช็ดศีรษะและใบหู1 ครั้งโดยให้ลูบทั่วทั้งศีรษะจากด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังและลูบย้อนจากด้านหลังกลับมาด้านหน้าขั้นตอนนี้ทำเพียง1 ครั้งเท่านั้นหลังจากนั้นให้เช็ดใบหูทั้งสองข้างโดยใช้นิ้วชี้แหย่ไปในรูหูและใช้นิ้วหัวแม่มือเช็ดหลังใบหูขั้นตอนนี้ทำเพียง1 ครั้งเท่านั้นขั้นตอนที่ 7 ล้างเท้าข้างขวา3 ครั้งจนถึงตะตุ่มพร้อมทั้งถูตามซอกนิ้วและล้างเท้าข้างซ้ายเช่นเดียวกันอีก3 ครั้งเมื่อเสร็จสิ้นจากการอาบน้ำละหมาดแล้วมีสุนนะให้กล่าวดูอาว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละห์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะญะอันนีมินัตตะวาบีนะวะญะอันนีมินัลมุตะฏอฮิริน